สวัสดีครับผมนิดจากรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีนาฬิการีวิวแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบถ้าชอบนาฬิกาวินเทจแล้วอยากจะเล่นแบรนด์ระดับท็อปอย่าง Rolex อย่างเงี้ยมันควรจะเริ่มที่ตัวไหนดีราคาอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่เริ่มได้แบบไม่ต้องใช้เงินเยอะเกินไปแล้วก็ได้ของที่ดีแล้วก็มีคุณค่าด้วยอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยผมเอารุ่นหนึ่งซึ่งผมว่าคนที่ชอบแนวมินิมอลเนี่ยน่าจะชอบนะครับนั่นก็คือนี่ครับรุ่นนี้มีชื่อว่า Rolex Air King นะครับเป็น reference 5500ผมถือว่ามันเป็นไอคอนิกอีกเรือนหนึ่งนะคือดูเผินๆมันอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรแตกต่างเนี่ยแต่ผมว่าเขามีประวัติแล้วเขาก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับคือ Rolex Air King เนี่ยเป็นนาฬิการุ่นเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างยาวนานนะก็คือตั้งแต่ปี1945นะครับ Air King เนี่ยเริ่มเกิดมาเนี่ยในยุคประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาทำนาฬิกาเพื่อเหมือนกับเซเลบรตให้กับกองทัพอากาศนะครับซึ่งในยุคนั้นน่ะกองทัพอากาศไม่เหมือนเป็นนวัตกรรมเป็นเหมือนเป็นอะไรที่ทำให้สงครามนั้นน่ะกำหนดชัยชนะของสงครามนั้นด้วยนะครับเขาก็จะมีทำหลายรุ่นออกมามี Air King นะครับมี Air Lion Air Tiger Air Giant จริงๆแล้วมีเยอะนะแต่ว่ามีแค่ Air King เท่านั้นแหละที่หลุดรอดมาและก็ยืนยาวมันจะถึงปัจจุบันแต่เพื่อนๆอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักนะครับคราวนี้เรามาดูใกล้ๆนะครับอย่างที่บอกตอนต้นเลย Air Kingเรือนนี้เนี่ยเป็น reference ที่ชื่อว่า5500นะครับซึ่ง5500เนี่ยก็จะเป็นไซส์เส้นผ่าศูนย์กลาง34มิลนะครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดที่เรียกว่าเป็น sunburst silver นะครับก็คือจะเป็นหน้าปัดสีเงินที่เนี่ยเวลาพลิกไปพลิกมาก็จะเล่นแสงตัวหน้าปัดนะครับด้านบนนะก็จะเป็น apply marker ลงไปก็จะเป็นโลโก้ Rolex นะครับที่เป็นมงกุฎนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็เป็นคำว่า Rolex อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เขียนว่าเป็น Oyster Perpetualนะครับอย่างที่บอกทุกครั้งครับว่า Oyster นี่ก็คือตัวเรือนนะครับตัวเรือนแบบนี้ Rolex เขาเรียกว่าเป็น Oyster Case นะครับก็คือเหมือนหอยนางรมอย่างเงี้ยก็คือเก็บไข่มุกไว้ข้างในกันน้ำได้ดีก็คือว่าเป็นชื่อที่เขาใช้มาตั้งแต่นาฬิกาที่กันน้ำได้ในยุคแรกของเขานะครับแล้วก็มีคำว่า perpetual ตัวนี้แปลว่าตลอดการนั่นก็คือแปลว่าเป็นกลไกอัตโนมัติก็คือเราไม่จำเป็นต้องขึ้นลานด้วยตัวเองนะครับนาฬิกาก็สามารถจะขึ้นลานด้วยตัวเองบรรทัดต่อมาจะมีคำว่า Air Kingคือจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเนี่ยผมชอบคำนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นความหมายหรือประวัติอย่างเดียวนะที่เป็นที่มาที่ไปที่เกี่ยวกับกองทัพอากาศเนี่ยแต่ว่าเพราะว่าฟอนต์ไทป์เขาสวยอันนี้แหละที่มันทำให้ Air King มันคลาสสิกมากนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยผมว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยของ Air King เขาไม่มีวันที่คือ Rolex เนี่ยภาพที่เราจำไม่ว่าจะเป็น Datejust ก็ดีไม่ว่าจะเป็นพวกนาฬิกาสปอร์ตอย่าง Submariner GMT ก็ดีเนี่ยเขาจะมีวันที่อยู่ตรง3นาฬิกาแล้วก็มีไซคลอปด้วยนะครับคือแว่นขยายด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแบบมันคลีนมากแล้วมันก็ดูมินิมอลมากมันเป็นนาฬิกา3เข็มที่ไว้ใช้ดูเวลาอย่างแท้จริงไม่ต้องมีอะไรที่วุ่นวายข้อดีอย่างของการไม่มีวันที่ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆมีนาฬิกาหลายเรือนที่แบบต้องสลับกันใส่เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นความวุ่นวายและความลำบากพอสมควรในการตั้งวันที่ถ้าใครใช้นาฬิกาเก่าจะทราบนะเพราะนาฬิกาเก่าเนี่ยมันจะตั้งวันที่เร็วไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ตั้งวันที่เนี่ยก็คือว่าเราต้องหมุน2 รอบก็คือครบ24 ชั่วโมงวันที่หนึ่งจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วลองนึกภาพว่าโอ้โหถ้าเราต้องหมุนประมาณสัก10 กว่าวันหรือต้องหมุนสัก20 วันเนี่ยเราอาจจะต้องแบบหมุนกันมือหงิกพอสมควรนะฮะโอเคกลับมาดูหน้าปัดต่อนะครับด้านล่างเขาจะตรง6 นาฬิกาก็จะมีเขียนคำว่า precision นะครับคำว่า precision นี้ก็แปลว่าเที่ยงตรงนั่นเองนะฮะเรือนนี้เนี่ยเขาใช้ caliber 1520นะครับตัวเข็มเนี่ยก็จะเป็นเข็มตรงปกตินะฮะทั้งเข็มสั้นเข็มยาวนะครับเป็นเข็มที่เรียบเทมาเข็มวินาทีนะครับก็จะเป็นเข็มแบบเรียบเหมือนกันก็จะเรียวค่อยๆเรียวจนไปถึงปลายนะครับหลักชั่วโมงนะครับก็จะเป็นหลักสีเงินปกตินะฮะโดยที่ตรงบริเวณ369เนี่ยก็จะเป็นหลักที่ใหญ่ขึ้นเพื่อบอกว่าเป็นจุดที่ต่างไปมันก็เลยทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูแบบบาลานซ์ดูสวยมากนะครับโอเคมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นโปรไฟล์ของ Oyster Case ปกตินะฮะก็คือจะเป็นโค้งเนี่ยเขาจะค่อนข้างโค้งรับข้อมือนิดนึงนะครับตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีโลโก้ Rolex อยู่นะครับแล้วก็มีขีดข้างล่าง1ขีดครับก็แปลว่าเป็นดึงได้สเต็ปเดียวนะครับข้างก็จะมีรูอันนี้ที่หลายคนนะครับก็จะเรียกว่าข้างรูก็คือถ้าเป็นนาฬิการุ่นใหม่ตรงนี้เขาจะตันไปหมดละเพ
ราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนสายเราจะต้องเปลี่ยนจากด้านในแทนแต่ผมด้วยความขี้เกียจเนี่ยผมก็เลยชอบนาฬิกาที่เป็นข้างรูแบบนี้เพราะว่าเวลาเปลี่ยนสายเนี่ยมันง่ายมากแค่เอาอะไรจิ้มลงไปหรือว่าเอาไม้จิ้มฟันจิ้มอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนสายได้แล้วนะครับกระจกก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเซลลูลอยด์หรือว่าเป็นอะคริลิกอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นโดมโค้งนะฮะอย่างที่เคยบอกหลายครั้งแล้วคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะไอ้กระจกอะคริลิกเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันดูวินเทจอะเนี่ยจะสังเกตว่าเวลามันกระทบแสงเนี่ยมันจะมีเนี่ยการสะท้อนของแสงที่มันดูแบบแปลกๆตรงส่วนที่เป็นโดมเนี่ยแล้วก็จะมีความหักเหของแสงเวลามันลงไปที่หน้าปัดจะเห็นเป็นเส้นลงไปที่หน้าปัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเพิ่มความสวยงามในแบบวินเทจซึ่งเราไม่เห็นในนาฬิกาใหม่ๆนาฬิกาใหม่ๆเนี่ยมันจะแบบใสปิ๊งเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นซัฟไฟร์ใช่ไหมฮะแล้วมีแบบเคลือบสารตัดแสงอีกยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยเคลียร์มากแต่เนี่ยผมว่ามันแบบมัวขุ่นนิดนึงมันดูมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแต่ก็โอเคอันนี้แล้วแต่คนชอบด้านหลังก็เป็นเคส Oyster Case ปกตินะครับก็เป็นสกรูดาวแบบขันเกลียวนะครับคือทั้งเม็ดมะยมแล้วก็ทั้งเคสเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบขันเกลียวทั้งหมดนะฮะเพื่อกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นนะครับเรือนนี้มากับสายหนังนะครับด้วยความที่หน้าปัดเนี่ยเป็นขนาด34มิลเพราะฉะนั้นสายเนี่ยก็จะเป็น19มิลก็จะมีความปวดหัวเล็กน้อยเพราะสาย19มิลจะหายากกว่าสาย20มิลนะฮะคราวนี้ที่ผมจับแพรกับสายอันนี้เนี่ยเพราะว่าด้วยความเรียบของเขาเนี่ยพอมันเป็นสายที่เรียบด้วยไม่ได้เป็นสายลายจระเข้เหมือนเดดจัสเนี่ยมันก็ทำให้มันยิ่งดูมินิมอลดูเรียบมากอะที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันคือความคุ้มค่านะคือถ้าเพื่อนๆจะซื้อนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสวิสดีๆเนี่ยผมว่าแบรนด์ที่ทุกคนยังไงก็ต้องนึกถึงก็คือ Rolex นะครับแต่ว่าการจะซื้อนาฬิกา Rolex เนี่ยบางทีมันแพงใช่ไหมมันเริ่มต้นสมมุติเราเดินเข้าช็อปเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ200,000 กว่า 300,000แล้วบางเรือนที่เราชอบมากๆอย่างพวกแบบในการสปอร์ตทั่วไปอย่าง Submariner ก็ดีอย่าง DMT หรือว่า Daytona เนี่ยมันก็ไม่มีอ่ะหรือถึงจะซื้อได้ก็ต้องแบบใช้คำว่าสะสมยอดนะก็คือซื้อพ่วงนั่นแหละคนก็เลยเริ่มมองหานาฬิกาที่เป็นวินเทจมากขึ้นนะครับเพราะราคาเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความเป็น Rolex ที่สวยงามอยู่ครบถ้วนแถมเผลอๆคนที่ชอบเรื่องของศิลปะเรื่องของอะไรที่เป็นวินเทจเนี่ยกลับมองว่ามันสวยกว่า Rolex รุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับ Rolex Air King 5500เรือนนี้ที่ผมแนะนำให้เป็นนาฬิกาสำหรับเริ่มต้นนะครับเข้ามาสู่การสะสม Vintage Rolex เนี่ยเพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับไม่เกิน 75,000 ด้วยเงินประมาณนี้เราอาจจะมีทั้งเลือกอื่นนะเราอาจจะได้นาฬิกาใหม่แล้วก็อาจจะไปซื้อแบรนด์สวิสที่ลองลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเราอาจจะไปซื้อนาฬิกามือสองบางยี่ห้อก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับคนที่ชอบโรเล็กซ์แล้วเนี่ยผมว่าอันนี้มันเหมาะกับการเริ่มต้นมากเดี๋ยวมาดูอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นพี่น้องกันดีกว่าพี่น้องคลานตามกันมาเลื่อนขวามือของผมเนี่ยจะเป็น Rolex Air King เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันดูใหม่แล้วอะแต่สิ่งที่ยังเหมือนกันนะครับก็คือว่ายังเป็นขนาด34มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับเป็น Rolex Air King เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังเป็นเครื่องออโตเมติกเหมือนกันสิ่งที่ต่างกันคือตัวหน้าปัดนะครับแล้วก็ดีเทลหลายๆอย่างนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือว่าตัวกระจกเนี่ยเรือนนี้เป็นกระจกซัฟไฟร์ละก็เป็นรุ่นใหม่แล้วตัวนี้เป็นชื่อ reference ว่า 14000 นะครับ 14000 เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงปีประมาณปี 1990 นะครับก็จะเป็นในการรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ยัง 34 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดขาวนะครับแล้วก็เป็นหลักที่เป็นหลักโรมันเนี่ยซึ่งผมว่าคลาสสิกแล้วก็หายากพอสมควรนะฮะหน้าปัดก็จะมีโลโก้ Rolex อยู่เหมือนกันนะก็ยังเป็นมงกุฎที่เป็นแบบแอพพลายลงไปไม่ได้เป็นปริ้นนะฮะแล้วก็มีปริ้นคำว่า Rolex สีดำนะครับ Oyster Perpetual แล้วก็ Air King เพื่อนๆเห็นไหมฟอนต์ไทป์ของเขาว่า Air King เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนตัวเมื่อกี้เลยทั้งที่เป็นพี่น้องที่ห่างกันรวมๆ 30-40 ปีแต่ยังดูว่าเขาเป็นฟอนต์ที่เหมือนกันยังมีความเป็น Air King อยู่ครบถ้วนนะครับขอบเป็นเบเซลเนี่ยเป็นขอบเรียบเหมือนกันกับตัว 5500 นะครับเม็ดมะยมแบบสกรูดาวลงไปเหมือนกันไม่มีวันที่เหมือนกันตัวเคสเนี่ยจะเริ่มหนาขึ้นกว่านิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วก็กระจกก็เป็นซัฟไฟร์ด้วยนะครับที่เพื่อนๆเห็นไหมก็ยังมีข้างรูอยู่อันนี้ที่ผมชอบมากเพราะมันสามารถไปแบบ
ไปเปลี่ยนสายไปแมทช์กับสายอื่นได้หมดเลยนะครับด้านหลังก็ยังเหมือนกันอยู่เพื่อนๆดูเห็นไหมว่าเนี่ยคำว่า oyster case ของเขาเนี่ยเขาก็ยังเป็นแบบเนี่ยยังคงรูปแบบเดิมเขาอาจจะเปลี่ยนเทคนิคของมันให้มันใช้งานได้ดีขึ้นกันน้ำได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆอย่างยังเหมือนเดิมอยู่พอดีเรือนนี้มันมากับสายเหล็กนะครับก็คือเป็นสายเรียกว่าเป็นสาย oyster นะครับด้านหลังก็จะมีคลับที่เป็นแบบ1จังหวะนะครับชั้นเดียวนะครับนะฮะเปิดออกมาก็จะเป็นเหล็กพับ2อันนะครับคราวนี้ถามว่าแล้วมันควรจะเลือกเรือนไหนเข้ายังไงนะฮะคือถ้าคนที่ชอบแนววินเทจแน่นอนสายมือเพราะมันดูแบบดูปั๊บก็วินเทจเลยแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือราคาที่คุ้มค่ามากนะครับอยู่ที่ 70,000 ต้นๆนะครับแต่สำหรับเรือนนี้เรือนขวามือเนี่ยด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาใหม่นะครับมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะดูใสดูใหม่นะกระจกเป็นซัฟไฟร์เครื่องก็เดินได้เรียบกว่านะครับสังเกตดูเข็มวินาทีนะระบบการกันน้ำอะไรก็จะดีกว่าแล้วก็ถ้าใครที่ชอบสายเหล็กด้วยสายเต้าหู้ด้วยเนี่ยก็จะมีให้เลือกตัวเก่าเนี่ยแม้จะมีสายที่เป็น oyster ให้เลือกเนี่ยแต่เขาจะเป็นสายแบบ rivet นะครับก็คือเป็นสายรุ่นเก่าซึ่งมันจะไม่แข็งแรงเท่าสายที่เป็น solid แบบนี้เพราะ rivet มันก็จะเป็นสายกลวงนะครับความรู้สึกเวลาเราถือเนี่ยสมมติว่ามี2เรือนวางคู่กันเนี่ยเรารู้สึกว่าโหน้ำหนักมันต่างกันค่อนข้างเยอะอีกอย่างที่แตกต่างก็คือว่าตัวเรือนเนี้ย14000เนี่ยราคาเขาก็จะสูงกว่าก็อยู่ที่แสนต้นๆนะครับก็ต่างกันอยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นโดยประมาณนะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาใหม่เนี่ยหรือเหมือนใหม่หน่อยแต่ไม่ได้อยากจ่ายแพงระดับ 300,000 ที่ทุกวันนี้ขายกันอยู่ในช็อปเนี่ยก็เรือนเนี้ยเรือนขวาเนี่ยผมว่าเหมาะมากมันได้ฟีลลิ่งที่เหมือนนาฬิกาใหม่เลยนะครับแต่ว่าได้หน้าปัดที่สวยแล้วก็คลีนมากๆแต่ถ้าใครที่เป็นชอบแบบชอบวินเทจชอบแต่งตัววินเทจชอบของวินเทจแล้วก็ชอบอะไรที่ดูเก๋ๆแบบไม่เหมือนคนอื่นโดยที่แบบเป็นคนที่ระวังประมาณนึงอยู่แล้วนะประมาณว่าใช้ของเก่าได้ใช้รถเก่าได้เนี่ยโอ้นาฬิกาที่เป็นวินเทจเนี่ยเหมาะกับคุณแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูว่า2เรือนนี้อยู่บนข้อมือแล้วเป็นยังไงนะครับครับและนี่คือ Rolex Air King Reference 5500 ขนาด 34 มิลลิเมตรที่อยู่บนข้อมือของผมนะครับเป็นไงครับมันดูมินิมอลสุดๆเลยไหมเนี่ยมันเรียบบางอยู่บนข้อมือสำหรับใครที่คิดว่า 34 มิลลิเมตรมันจะดูเล็กเกินไปอันนี้ข้อมือผมอยู่ที่เส้นรอบวง 6.7 นิ้วนะครับคือถ้าถามผมอะผมชอบผมว่ามันใส่สวยเลยแหละเพราะว่ามันดูวินเทจมันไม่ได้ดูเล็กแต่มันดูแบบมันตั้งใจเล็กอะแล้วมันก็อยู่บนข้อมือพอดีบางคนอาจจะมองเลนนี้เป็นแบบ dress watch เรียบๆเลยก็ได้ใครที่แบบปกติทำงานหรือว่าใส่สูทหรือว่าแต่งตัวเรียบร้อยใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมข้อมือตลอดเวลาเนี่ยผมแนะนำนาฬิกาแบบนี้มากกว่านาฬิกาสปอร์ตนะเพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ใต้เสื้อเชิ้ตได้แบบเนียนกริบเลยแล้วก็สวยมันจะดูแบบดูหรูนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูอีกเรือนหนึ่งนะครับและนี่คือ Rolex Air King นะครับอีกเรือนหนึ่งนะครับเป็น reference 14000นะครับอยู่บนข้อมือของผมนะครับก็ย้ำอีกทีข้อมือผมเส้นรอบวง 6.7 นิ้วนะครับเรือนนี้เป็นสายเหล็กด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งดูใหญ่ขึ้นมากว่าสายหนังนะครับสำหรับคนที่ชอบอยากได้ใส่แล้วมันดูเป็นสปอร์ตอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่นะผมว่ามันดูพอดีมันเป็นนาฬิกาที่แบบไม่โฉงฉางไม่ตะโกนออกมาอะไรเงี้ยเป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วมองทีไรก็สวยแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะเรียกให้คนมาดูอ่ะแต่ถ้าใครมาดูก็จะชอบแล้วก็ดูมินิมอลเพราะว่าด้วยคำที่เป็นหน้าปัดขาวแล้วโดยเฉพาะถ้าคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยยิ่งแบบใส่สวยเลยอันนี้แนะนำแล้วกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเห็นนาฬิกาทั่วๆไปเราเห็นนาฬิกาในฝันเราก็จะเจอนาฬิกาสปอร์ตซะส่วนใหญ่อย่างเช่น Submariner GMT Daytona ก็ดีแต่พูดตรงๆว่าผมเห็นหลายคนใส่แล้วมันแบบมันไม่เข้าอ่ะมันใหญ่เกินไปคือเราต้องดูเราด้วยว่าเราเหมาะกับอะไรผมว่ามันเหมือนเสื้อผ้าเหมือนแฟชั่นนะครับบางทีเราเห็นว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราชอบสไตล์นี้มากเลยแต่บางทีมันแบบเฮ้ยมันไม่เข้ากับเราอ่ะใส่แล้วอาจจะดูอ้วนกว่าเดิมใส่แล้วอาจจะดูเตี้ยกว่าเดิมหรือใส่แล้วอาจจะดูเทอะทะไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์เราไม่เข้ากับบุคลิกเราเพราะว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เหมือนนาฬิกาเพราะว่านาฬิกาเนี่ยเราต้องหาเรือนที่มันเข้ากับเราด้วยไม่ใช่แค่เรือนที่เราเห็นคนอื่นเขาใส่กันดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าไปลองซะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปที่ร้านนะครับผมเจอหลายคนนะที่ตอนแรกก็เล็งนาฬิกาพวกสปอร์ตมาเนี่ยแต่พอมาลองจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยปรากฏว่าไปหลงรักนาฬิกา36มิล34มิลมากกว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดใจให้มันแค่นั้นเองนะครับครับวันนี้ผม
นิดจากรายการทำแมชชีนก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ไปลองแล้วก็ได้เจอรายการที่ชอบกันนะครับสวัสดีครับ